สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาคอมพิวเตอร์เราจะมาสร้างอักษรเรืองแสงจากโปรแกรม Photoshop กันนะคะนักเรียนเปิดโปรแกรม Photoshop และสร้างไฟล์งานใหม่ขึ้นมา1ไฟล์นะคะให้ทำพื้นหลังเป็นสีดำและพิมพ์ข้อความตัวอักษรด้วยเครื่องมือ Type Tool จากบทเรียนที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกขวาที่เลเยอร์ของตัวอักษรนะคะแล้วเลือกคำสั่ง Bending Option ตอนนี้หน้าต่าง Bending Option แสดงรายการขึ้นมานะคะให้นักเรียนเลือกคำว่า Stroke อยู่ด้านล่างนะคะตามแถบสีที่แสดงให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหน้า Stroke นะคะและนักเรียนตั้งค่า Structure อันดับแรกก็คือขนาดของขอบเส้นไซส์ให้นักเรียนตั้งค่าประมาณ10พิกเซลนะคะหรือนักเรียนจะตั้งค่าให้มากหรือน้อยกว่าตามที่ครูกำหนดได้เลยค่ะถัดมานะคะก็คือ opacity เราต้องการให้ขอบเส้นของเรามีความโปร่งใสโปร่งแสงเท่าไหร่ให้เราสามารถกำหนดค่าโดยการเลื่อนสกอร์บาร์นะคะจากนั้นสีของขอบเส้นก็คือ color ให้เราคลิกเข้าไปแล้วเลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะเมื่อเราตั้งค่าหน้า Structure เรียบร้อยแล้วให้นักเรียนกดปุ่มโอเคได้เลยค่ะในหน้าต่างนี้นะคะให้นักเรียนดูที่เลเยอร์ของตัวอักษรนะคะด้านบนจะมีคำสั่ง Fill ให้นักเรียนปรับค่า Fill ให้เป็นค่า0นะคะตามโปรเจคเตอร์ได้เลยค่ะ ให้นักเรียนคลิกขวาที่เลเยอร์ของตัวอักษรอีกครั้งนะคะและเลือก Bending Option เมื่อหน้าต่างแสดงขึ้นมาให้นักเรียนเลือก Outer Glow ใส่เครื่องหมายถูกด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะและให้นักเรียนปรับตั้งค่าให้เป็นเรืองแสงในส่วนของ Structure โดยคลิกที่สีนะคะให้นักเรียนเลือกสีที่ต้องการเรืองแสงตามต้องการจากนั้นให้นักเรียนไปที่ไซส์ก็คือกำหนดขนาดของความกว้างของสีที่ต้องการเรืองแสงนะคะและอย่างอื่นนักเรียนสามารถปรับตั้งค่าตามที่ต้องการได้เลยค่ะดูจากตัวอย่างของตัวอักษรนะคะเมื่อนักเรียนตั้งค่าจนได้ตามต้องการแล้วก็คลิกปุ่มโอเคได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้อักษรที่เรืองแสงตามโปรเจคเตอร์ที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะให้นักเรียนสร้างชิ้นงานนะคะประยุกต์ใช้จากที่นักเรียนได้เรียนผ่านมานะคะโดยให้มีข้อความที่เป็นอักษรเรืองแสงนะคะภาพนี้เป็นภาพตัวอย่างนะคะให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนสร้างชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะจาก Google Form ค่ะวันนี้ในการสร้างอักษรเรืองแสงก็นักเรียนคงมีความสนุกในการทำอักษรเรืองแสงในวันนี้นะคะเราค่อยเจอกันใหม่คาบต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ